พี่ช้างชิงพวกเจ้าจะไปไหนกันเนี่ยจือซี่พี่จือซี่เพิ่งจะพูดถึงเจ้าก็มาพอดีเลยพวกเจ้าจะไปไหนกันอ๋อแคว้นฉูทำงานใหญ่ไม่ได้ถ้าพี่จะไปแคว้นจิ้นอะไรนะไปแคว้นจิ้นเท่ากับว่าจะเป็นศัตรูกับแคว้นฉูอีกแล้วล่ะสิเนี่ยไม่หรอกพี่จือซี่เขาเป็นเพื่อนที่แสนดีของข้าตลอดเรื่องนี้เขาต้องขอโทษเศร้าซื้อเป็นคนพดในข้องอในกระดูกข้าไม่ควรแนะนำให้เขารู้จักเจ้าทำให้เจ้าเดือดร้อนเรื่องนี้มันก็ผ่านไปแล้วแต่ท่านต้องรักษาตัวให้ดีนะเอาละเรื่องนี้อย่าเพิ่งพูดกันเลยรีบไปดีกว่านะเดี๋ยวคนจะตามมานะพี่จือซี่รักษาสุขภาพให้ดีด้วยนะไปรีบไปครับพี่จือซี่ลาก่อนนะโจพี่ช้างชิงอย่าลืมข้านะลองทายดูสิข้าซื้ออะไรมาให้เจ้าคงจะเป็นหนังสือวิชาทหารเก่าๆอีกแล้วใช่ไหมล่ะเจ้านี่นะวันๆสนใจแต่เรื่องหนังสือทหารอ้าวเข้ามาสิผมจะนายของเจ้าหน่อยแล้วจีชีนี่อะไรกันเนี่ยเฮ้ยเจ้าน่ะอยู่กับข้ามาตั้งหลายปีแล้วข้างตัวเจ้าก็ไม่มีผู้หญิงที่ใกล้ชิดเลยสักคนเดียวข้าน่ะเห็นนางฉลาดแล้วหน้าตาก็ดีข้าก็เลยตัดสินใจแทนเจ้าซื้อนางมาเลยเพราะทำอย่างนี้ได้ยังไงข้าไม่เอาหรอกถ้าหากว่าเจ้าไม่รับก็ถือว่าเจ้าไม่เห็นข้าเป็นพี่ก็ข้าเห็นทางเหมาะสมกับเจ้าจริงๆนะโอ้ยกิชิก็ไม่ใช่ไม่รู้นี่นะว่าข้าแต่งงานแล้วข้าไม่ได้ให้เจ้าแต่งกับน้ำแต่น้ำไม่เป็นเพื่อนเจ้าข้าทำงานได้ทุกอย่างค่ะซักเสื้อ2 ตัวนี้ด้วยดีเอาไปเหรอเป็นไงแล้ววันนี้ได้พบแต่เท้าหานไหมอ๋อไม่พบข้าไม่ได้ไปอีกเลยแคว้นจิ้นมี6 เสนาบดี8 ขุนนางนั้นเอาอย่างนี้ทางหนึ่งเราค้าขายของเราอีกทางหนึ่งไปหาพวกเขาทีละคนได้ทั้ง2 ทางเลยอ๋อครับเจ้าอยากเป็นนายพลที่แคว้นจิ้นของข้ามีปณิธานยิ่งใหญ่แล้วเจ้ารู้ไหมว่าแคว้นจิ้นของข้าเนี่ยมีรถศึกมากเท่าไหร่6 ปีก่อนครั้งชุมนุมเจ้านครมีรถศึกทั้งหมด 4,000 คันแล้วเจ้ารู้ไหมว่าสกุลฐานของข้ามีรถศึกอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่รถศึกมีทั้งหมด900 คันใช่แล้วเจ้าเป็นคนฉลาดมากแคว้นฉีของเจ้าแม้มีม้ามากมายแต่รถศึกมีแค่200 คันรถศึกของสกุลเฉินคงมีไม่กี่ร้อยมั้งใช่ไหมล่ะทหารแคว้นจิ้นของข้ามีมากกว่าแคว้นฉีหลายเท่าโอกาสที่จะเป็นขุนพลก็ย่อมมากกว่าทวดของเจ้าซื้อมาหยางจี
แม้เป็นผู้ชำนาญการศึกแต่ก็ยังไม่มีโอกาสนำทัพไพร่พลมากขนาดนี้เจ้าเป็นลูกหลานของเขาโอกาสต้องมีแน่นอนแต่ไม่ใช่ขนาดนี้เจ้าเคยเขียนหนังสือยุทธการทหารไหมยังไม่เคยรายงานนายท่านแต่เท้าซือหมาซุหยีมาถึงแล้วครับเชิญเข้ามาเลยครับคารวะท่านหานสร้างจริงเชิญท่านนี้คือนักการทหารจากแคว้นฉีเหลนของเฉินอูยี่นะข้าซุนวูชาฉีสมญานามฉางชิงขอคารวะท่านซือหมาซุหยีครับ เมื่อคืนเนี่ยข้าฝันเห็นผู้มีความสามารถจากแคว้นฉี ไม่นึกว่าจะได้เป็นจริงวันนี้ ยินดีที่ได้พบฉางชิงเชิญไปคุยที่บ้านข้าสักครั้งได้ยินซุหยีพูดว่าเจ้ามีความเห็นไปอีกอย่างต่อสถานการณ์ของแคว้นจิ้นข้าอยากจะฟังดูนะข้าได้ฟังซือหมาซุหยีพูดถึงระบบนาของแคว้นจิ้นแล้วรู้สึกไม่ต่างจากระบบภาษีของแคว้นฉีเท่าไหร่เลยชนเผ่าหนึ่งต้องการเติบโตในแคว้นมีเรื่องอะไรที่สำคัญที่สุดข้าอยากฟังความเห็นของซุนวูดูชนเผ่าหนึ่งต้องการจะเติบโตขึ้นในแคว้นมี3 เรื่องที่สำคัญที่สุด3 เรื่องไหน1คือขยายพื้นที่เกษตร2คือขยายกองทัพ3คือซื้อใจคนเป็นเรื่องสำคัญปัจจุบันแคว้นจิ้นมี6 เสนา8 ขุนนางการเกษตรกองทัพพอๆกันระหว่างชนเผ่าแข่งแย่งที่ดินกันชาวบ้านต่างหวาดหวั่นไม่รู้จะตามใครดีวันนี้อยู่กับสกุลหานพรุ่งนี้อยู่กับสกุลเจ้าแล้วควรทำยังไงกองทัพแข็งแกร่งเพราะพื้นที่เกษตรมากย่อมชนะใจคนหากพวกท่านไม่เห็นแก่ผลได้ผลเสียนำระบบนาของสกุลท่านแก้ไขจากโมละ129ให้เป็นโมละ159จนถึง209ขยายระยะการวัดจากเล็กให้กลายเป็นใหญ่ก็จะลดภาษีของชาวนาลงโน้มน้าวให้เขาสวามิภักดิ์กับเราทำเช่นนั้นรายได้ภาษีก็ลดลงน่ะสิไม่หรอกมองการไกลแล้วภาษีมีแต่จะเพิ่มขึ้นการสวามิภักดิ์ของราษฎรนั้นไม่เพียงจะเพิ่มหมู่บ้านขึ้นยังจะเพิ่มการบุกเบิกเมื่อพื้นที่เกษตรเพิ่มขึ้นมีหรือภาษีจะไม่เพิ่มตามหมู่บ้านมากขึ้นคนก็เพิ่มขึ้นมีหรือกองทัพจะไม่ใหญ่ขึ้นก็เหมื่อนสกุลเฉินที่แคว้นฉีจ่ายออกมากรับเข้าน้อยจ่ายมากรับน้อยเพื่อซื้อใจคนทำให้ราษฎรส่วนมากล้วนมาอยู่กับสกุลเฉินเหมือนดั่งสายน้ำแม้กระทั่งผู้เฒ่าก็มีมาสวามิภักดิ์กับสกุลเฉินอยู่มิขาดสายใช่ไหมช่างสมกับนักการทหารที่มาจากแคว้นฉีที่เป็นแคว้นทหารกลยุทธ์สูงกว่าของเรา1 ชั้นนะฉางชิงได้ข่าวว่าเจ้าจะเขียนตำราพิชัยสงครามงั้นก็พักอยู่แคว้นจิ้นสันเลยพักอยู่ที่จวนหยางซึก็แล้วกัน
เรามีห้องหนังสืออยู่1 ห้อง เก็บสะสมตำราทหารไว้ไม่น้อย เจ้าไปเปิดอ่านตามสบาย เจ้าเห็นว่ายังไงดีไหม ขอบคุณแต่เท้าทั้งสองท่าน แต่ซุนวูยังย้ายมาอยู่ไม่ได้หรอก อ๋อเจ้ามีครอบครัวท่านก็รับมาอยู่ด้วยกันก็ได้นี่ หลังจากที่ซุนวูออกจากแคว้นฉี เคยถูกโจรป่าจับไป เกือบถูกขายเป็นทาส โชคดีที่เพื่อนเป็นพ่อค้าช่วยข้าเอาไว้ ข้าได้รับปากเขาว่าจะอยู่ค้าขายกับเขา2 ปี ถือเป็นการตอบแทนคุณที่เขาช่วยชีวิตข้าไว้ เอ้ย เจ้าควรจะเป็นนายพลไปเป็นพ่อค้าได้ยังไง เอ้ย พูดแบบที่ไม่ได้ คุณนางกวานจง ก็เป็นพ่อค้าเหมือนกันนะต่อมาก็เป็นเสนาบดีชื่อดังซุนฉางชิงและเมื่อจิตใจคิดตอบแทนพ่อค้าที่ช่วยชีวิตเช่นนี้ มันทำให้ข้านะนับถือยิ่งนักนะ ไม่จะไม่กิน ข้าน้อยรอให้นายท่านกินอิ่มก่อนค่อยกินในครัวค่ะ พนักเสียของเจ้าเนี่ยได้เป็นคนแพ้เฉินใช่ไหม ใช่ค่ะ แล้วมาที่นี่ได้ยังไงกันล่ะ ไปฉางชิง อ๋อพี่จีชี วันนี้เป็นยังไงบ้างล่ะ คุณนางซูเสียงให้ข้าย้ายไปอยู่ที่บ้านเขา เขามีห้องหนังสือให้ข้าเขียนตำราได้ด้วย โอ้ดีมาก แต่ข้าไม่ได้รับปากเขาหรอก อ้าวเพราะอะไรอ่ะก็จะรอสิ่งนี้อยู่ไม่ใช่เหรอ คิดดูสิบทเรียนจากแคว้นฉูคราวที่แล้วอะทำให้ข้าไม่กล้ารับปากทันทีแบบนั้นหรอก รีบกินก่อนเถอะค่ะ เย็นหมดแล้วนะ เอาดิแล้ววันนี้ได้หรือเสียน่ะ เอ้ยอย่าไปพูดถึงเลย วันนี้ข้าเจอกับยอดฝีมือ เดิมพันหมา1 ตัวม้า1 ตัวข้าเสียมาไปถึง4 ตัวนะ ถ้าจะไปเอาโจ๊กร้อนๆมาให้นะคะ เสียหมาก4 ตัวเฉลย อืม งั้นพรุ่งนี้ข้าต้องเอาม้า4 ตัวคืนมา ใครบอกว่าม้า4 ตัวแค่2 ตัว เอ้าแพ้หมาก4 ตัว แล้วทำไมเสียม้าแค่2 ตัว อ๋อ คือเขาบอกแล้วว่า ไม่ว่าเล่นหมากรุกกับใครเนี่ยนะเขาจะต้องต่อหมาก2 ตัวให้กับคนที่เล่นกับเขา ก็เลยเสีย พี่ 2 ชาย อืม ไปโดนเขาขู่มาหรือไงเนี่ยฮะ มเนี่ย งั้นพรุ่งนี้นะถ้ายอมเสียม้าอีก2 ตัวจะลองไปเล่นกับเขาหน่อยนะ อ๋อได้ อืม นี่พี่ชาย อืม ไปที่บ้านของท่านแล้วจัดหมากแบบที่เขาเล่นให้ดูสิ ไป ไป นี่เขาเดินอย่างประหลาดเลยนะหมากแรกเนี่ยเขาเดินยึดสวรรค์ไว้ คุณจะสยบทุกอย่างได้ แต่ว่าเขากลับเดินไปที่หัวมุมเล่นหมากอะไรก็ไม่รู้ พี่สาวท่านนี้เย็นจีชีอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ ใช่ อ๋อข้าไปมา3 แห่ง ในที่สุดก็ได้ยินคำว่าใช่อ๋อ กว่าจะกลับพยาบาลนะ อ๋อข้าเป็นเพื่อนของเขาข้าจะรอ ช้าก่อนก็ช่วยเอง อ๋อไม่เป็นไร ไม่กล้ารบกวนพี่สาวหรอกเอ๊ะเจ้าคงจะ
เป็นอาซอละสิข้าเอ๊ะ ดูนี่สิ เนี่ยเจ้าว่าจะไหวหรือเป ไม่ ล่า ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้เราคงจะแพ้แล้วล่ะ อ๋อแพ้เลยเหรอโอ้หมดทางช่วยแล้ว ท่านเป็นยอดฝีมือจริงๆม้า2 ตัวนี้เป็นของท่านอีกแล้วอะนะเชิญท่านรับไปได้เลยงั้นข้าก็รับไว้ก็แล้วกันนะเด็กๆเอ้ย ช้าก่อนเดี๋ยวอะไรอ่ะมาจ้ะมาทำไมอ่ะก็แพ้หมา4 ตัวคุณจะเสียม้า4 ตัวสิเฮ้ยท่านบอกแล้วว่าต่อมาเรา2 ตัวน่ะลืมไปแล้วเหรอได้เนอะไม่ได้ผู้น้อยต้องการให้ชนะอีกสักเกมหนึ่งจะไม่มีม้านะข้ายืมท่านก่อนก็แล้วกันข้าจะมีธุระอยู่ขอตัวก่อนนะว่างๆก็เชิญมาเล่นกันใหม่นะข้าต้องเตรียมมาให้เขายืมหลายตัวหน่อยแล้วล่ะได้ข่าวว่าเจ้าคบเพื่อนไว้คนหนึ่งชื่ออะไรนะทำไมข้าไม่เห็นเขาล่ะซุนฉางชิงอ๋อคือเขาเป็นคนเผ่าใหญ่แคว้นฉีเป็นคนสร้อยเฉินลูกหลานสกุลเฉินนี่เขาเป็นคนที่มีความรู้นะแล้วก็ไฟสูงวันนี่คิดแต่จะเป็นนายพลแต่น่าเสียดายจริงๆเลยนะโชคยังไม่ช่วยเขาฉะนั้นเขาก็เลยจากบ้านมาเกือบถูกจับไปขายด้วยแต่ว่าตอนนี้กำลังเล่นหมากรุกอยู่เมื่อวานเขาเล่นทั้งวันเสียม้าไป2 ตัวแต่ว่าเขาสิแค่เกมเดียวเสียม้าฆ่าไป4 ตัวเดี๋ยวตกใจหมดเลยแหมพี่กิชีพี่ก็ใจดีอย่างเงี้ยช่วยเขาแล้วยังให้เขาเล่นพนันอีกเตือนเขามั่งสิเสียมากไม่ไหวนะเตือนเหรอเตือนไปแล้วเสียเวลาเขาเป็นคนที่หัวดื้อไม่ยอมแพ้ใครเลยนะแต่ว่าโอกาสที่จะเอาชนะก็มีมากเหมือนกันเสียอีกแล้วข้าเป็นหนี้ม้าทั้ง2 ตัวเอามาเถอะแหมนี่มันก็สายแล้วนะวันหนึ่งเล่นไป2 เกมจะเล่นอีกเหรอเล่นสิเล่นอีกนะก็ได้ยาวเลยนะเนี่ยนะเด็กๆเตรียมอาหารให้เราด้วย มากลับมาจริงๆอ่ะพี่อิชิโอ้โหฝีมือเขาก็บอกแล้วไงว่าถ้าต้องได้มาทั้ง4 ตัวกลับมานะนี่ก็จะบอกให้นะว่านายท่านกลับมาแล้วเหรอมาเกมนั้นแม้จะเป็นฝ่ายชนะรู้ไหมว่าเขาอ่อนข้อให้กับเจ้าแล้วทำไมเขาจึงยอมอ่อนข้อให้ข้าเช่นนั้นล่ะเฮ้ยเจ้าน่ะรู้แต่เราแต่ไม่รู้เขาน่ะสิรู้เราแต่ไม่รู้เขา
เขาไม่เพียงเป็นนักเล่นหมากรุกที่เป็นหนึ่งในแผ่นดินเขายังเป็นผู้ที่มีคุณธรรมในแผ่นดินอีกด้วยแม้แต่บัลลังก์ของเขายังยกให้พี่ชายได้แล้วเขาจะไปแย่งเล่นหมากรุกให้ชนะกับหนุ่มอย่างเจ้าทำไมจริงไหมหรือว่าเขาก็คือ เป็นอย่างไรกันบ้างครับหลังจากที่รับชมภาพยนตร์ซุนวูตอนนกเลือกไม้หานายที่เหมาะสมการที่เราได้เกิดมาเป็นคนนั้นก็ต้องเลือกหานายที่เหมาะสมการที่จะหานายที่เหมาะสมหรือเป็นนกที่เลือกไม้ก็ต้องหาความมั่นคงมั่งคั่งแล้วก็ยั่งยืนนะครับการที่เราจะเลือกหานายได้นั้นเราต้องมีการพูดคุยกับนายที่เราเสาะหานะฮะไม่เป็นไปไม่ได้เลยที่จะมองหน้ากันแล้วยอมรับกันเลยว่านายคนนี้แหละเหมาะสมนอกจากเขามีชื่อเสียงทางด้านคุณธรรมแล้วก็ทางด้านจริยธรรมการเลือกใช้คนที่ถูกต้องอย่างซุนวูก็เช่นกันครับเขาพยายามตามหานายที่เหมาะสมเขาอยู่ตลอดเวลาแล้วการที่เขาจะเลือกหรือไม่เลือกก็ขึ้นอยู่กับว่าในสิ่งที่เขาได้พูดคุยกับนายในแต่ละแคว้นนั้นนายแต่ละแคว้นตอบมาตรงกับใจเขาหรือไม่อย่างแคว้นล่าสุดเนี่ยครับซุนวูก็ได้ปรึกษาหารือแล้วก็มีความคิดความอ่านแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันก็ยังไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าแคว้นที่ซุนวูมาอยู่ล่าสุดตอนนี้หรือในตอนที่นกเลือกไม้หานายที่เหมาะสมว่าซุนวูจะเลือกนายคนนี้หรือไม่เดี๋ยวรบกวนติดตามกันต่อไปนะครับแล้วก็แสดงความยินดีกับอะไรนะซุนวูด้วยก็ได้คนใช้ครับเรียกว่าคนใช้แล้วหญิงคนใช้ที่รู้ใจหญิงคนใช้ที่รู้ใจและมีสติปัญญาเป็นเลิศนะครับผมขออนุญาตใช้คำว่าเป็นเลิศแล้วกันเดี๋ยวเราจะดูต่อไปนะว่าเป็นเลิศยังไงคือบางทีเรามีกลยุทธ์ที่ถือว่าสุดยอดแต่บางทีก็เหมือนกันนะครับว่าการที่เรามีความคิดความอ่านที่สุดยอดนั้นบางทีเราก็มองไม่เห็นผลคิ้วตัวเองคนที่จะเห็นสิ่งที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดเพราะบางทีเราก็ละเลยสิ่งเล็กๆผู้หญิงคนนี้เขาจะมาตอบโจทย์ซุนวูครับมีความเฉลียวฉลาดยังไม่พอนะครับดันพบกับนักปราชญ์เขาอาจจะมาสอนวิธีการเล่นหมากรุกวิธีการเดินหมากของชีวิตให้กับซุนวูด้วยนะครับ